ตัวอย่างอันนี้นะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ยอดขายของเครื่องปรับอากาศนะครับกับเงินลงทุนที่ใช้ในการโฆษณามีความสัมพันธ์กันดังฟังก์ชันนี้นะครับ S เนี่ยเป็นยอดขายของเครื่องปรับอากาศมีหน่วยเป็น$1,000นะครับแล้วก็ X เนี่ยเป็นเงินที่ใช้ในการลงทุนสำหรับโฆษณาซึ่งมีหน่วยเป็น$1,000เช่นเดียวกันนะครับจงหาจุดเปลี่ยนเว้าหาจุดเปลี่ยนเว้าเราดูที่อนุพันธ์อันดับที่2นะครับก็ก่อนอื่นก็ทำการดิฟ2ครั้งนะครับก็จะได้เป็น S prime x จะเท่ากับลบ 0.03 x กำลัง2บวกกับ 3x นะครับดิฟอีกครั้งหนึ่งก็ได้เป็น h double prime x จะเท่ากับลบ 0.06x บวกกับอีก3นะครับเพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับที่2อันนี้มีค่าตลอดนะครับก็เลยเขียนว่าเพราะฉะนั้น h double prime x นะครับจะเท่ากับ0เมื่อลบ 0.06x บวก3เท่ากับ0หรือว่า x ก็คือ3หารด้วย 0.06 นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ50นั่นเองทีนี้เราก็มาเช็คกันครับว่าจุดตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนเว้าจริงๆหรือเปล่านะครับก็ลากเส้นจำนวนมานะครับ50อยู่ตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมือของ50ผมอาจจะเลือกตัวแทนเป็นเลข0นะครับทางด้านขวามือของ50ผมเลือกตัวแทนเป็น100นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมเอาเลข0เข้าไปแทนในอนุพันธ์อันดับที่2นะครับh double prime เนี่ยนะครับถ้าเอาเลข0เข้าไปแทนผมก็จะได้ h double prime เป็นบวกนะครับแล้วก็ถ้าเอา100เข้าไปแทนผมจะได้ h double prime ติดลบเพราะฉะนั้นทางด้านซ้ายมือของ50มันเว้าบนทางด้านขวามือของ50มันเว้าล่างดังนั้นที่50ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนเว้าแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกนะครับว่า s เปลี่ยนเว้าที่ x เท่ากับ50ซึ่ง s ที่50นะครับก็จะมีค่าแทนค่าเข้าไปนะครับก็เป็นลบ 0.01 คูณอยู่กับ50กำลัง3บวกกับ 1.5 คูณอยู่กับ50กำลัง2แล้วก็บวก200นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ 2,700 นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราลงทุนไปอีก50หน่วยอันนี้ x ตัวนี้นะครับหน่วยเป็น$1,000นะครับดังนั้นก็คือว่าถ้าเราลงทุนไปอีก$50,000นะครับยอดขายของเราก็จะอยู่ที่$2,700,000นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลงทุนโฆษณาไปเกินกว่า x เท่ากับ50โฆษณามันจะทำงานไม่ได้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำถามของโจทย์ข้อนี้ก็คือว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราลงทุนเรื่องโฆษณาไปละ$50,000นะครับ$50,000คำถามก็คือว่าเราควรจะลงทุนเกิน50,000ไหมนะครับถ้าไม่มีออปชันอื่นการลงทุนเกิน50,000ก็อาจจะเป็นออปชันที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่า50,000เนี่ยมันได้จุดสูงสุดแล้วโฆษณาทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดที่ตำแหน่งตรงนี้ดังนั้นเราจะเก็บเงินทุนตรงนี้ไปลงทุนส่วนอื่นเพื่อไปกระตุ้นส่วนอื่นจะดีกว่าไหมนะครับอันนี้เป็นคำถามที่สามารถเอามาใช้ในการวิเคราะห์ได้นะครับตัวอย่างถัดมานะครับเขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ประสิทธิภาพในการจัดการงานนะครับของบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่งได้ศึกษาการทำงานของคนงานในกะเช้าซึ่งก็คือตั้งแต่8โมงจนถึงเที่ยงนะครับที่โรงงานแห่งหนึ่งของบริษัทซึ่งพนักงานทั่วไปจะสามารถผลิตสินค้าได้คิวหน่วยเมื่อเริ่มงานไปเวลา t ชั่วโมงนะครับแล้วก็ q กับ t สัมพันธ์กันตามฟังก์ชันอันนี้นะครับเขาบอกว่าจงหาว่ากำลังการผลิตของคนงานในกะเช้าจะเริ่มลดน้อยถอยลงเมื่อเวลาใดลดน้อยถอยลงภาษาอังกฤษก็คือ point of diminishing return นะครับอย่างที่เราพูดกันก็คือว่า point of diminishing return ก็คือจุดเปลี่ยนเว้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาหาจุดเปลี่ยนเว้ากันนะครับก็ทำการดิฟ2ครั้งนะครับ q prime t จะเท่ากับลบ 3t กำลัง2บวกกับ 18t แล้วก็บวกกับ12นะครับดิฟอีกครั้งหนึ่งก็เป็น q double prime t จะเท่ากับลบ 6t บวกกับ18เหมือนเดิมครับq double prime อันนี้มีอนุพันธ์อันที่2แน่นอนตลอดทุกจุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หาจุดที่ทำให้อนุพันธ์อันที่2เป็น0นะครับก็ q double prime t จะเท่ากับ0เมื่อลบ 6t บวก18เท่ากับ0นะครับหรือ t จะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองนะครับทีนี้เราได้จุดที่ทำให้อนุพันธ์อันดับที่2เป็น0แล้วเราก็ทำการเทสนะครับก็เทส t เท่ากับ3อยู่ตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมือผมเลือกเป็น0นะครับทางด้านขวามือผมเลือกเป็น10ไปเลยนะครับก็หา
เครื่องหมายของอนุพันธ์อันดับที่2 Q double prime นะครับก็ถ้า t เท่ากับ0 Q double prime เป็นบวกนะครับแต่ถ้าเกิดว่า t เท่ากับ10 Q double prime เนี่ยจะกลายเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านซ้ายมือของ3อนุพันธ์อันดับที่2เป็นบวกก็คือวาล์วบนนะครับส่วนทางด้านขวามือของ3อนุพันธ์อันดับที่2ติดลบนะครับก็คือวาล์วล่างดังนั้นที่3ตรงนี้ก็คือจุดเปลี่ยนวาล์วแน่นอนนะครับก็ต่อไปนะครับบอกว่าเพราะฉะนั้นกำลังการผลิตของคนงานดังนั้นเราก็เลยได้ว่ากำลังการผลิตของคนงานในกะเช้าจะเริ่มลดน้อยถอยลงเมื่อ t เท่ากับ3ทีนี้ t เท่ากับ3คือเวลากี่โมงนะครับเขาบอกเอาไว้ว่า t เนี่ยคือจำนวนชั่วโมงหลังจากที่เริ่มงานนะครับทีนี้เขาเริ่มงานตอน8โมงดังนั้น t เท่ากับ3ก็คือ11นาฬิกานั่นเองนะครับตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าโอเคพอเริ่มงานไปนะครับคนงานก็จะเริ่มผลิตสินค้าออกมาพอผลิตสินค้าออกมาปุ๊บพอผ่านไป3ชั่วโมงคนตอนนั้นเป็นช่วงที่คนงานกำลังฟิตที่สุดแล้วพอหลังจาก3ชั่วโมงผ่านไปคนงานจะเริ่มมีความเหนื่อยล้าเข้ามานะครับทีนี้กำลังในการผลิตก็จะเริ่มตกลงนะครับคำถามก็คือว่าโอเคถ้ากำลังการผลิตเริ่มตกลงเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างที่จะโอเคหลังจาก3ชั่วโมงแล้วเนี่ยอาจจะต้องให้พักหรืออะไรทั้งหลายแหล่เราก็ใช้เรื่องพวกนี้นะครับในการวิเคราะห์เรื่องของกำลังการผลิตได้นะครับ